รถคันใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะแม่ค้าสวัสดีค่ะ Hello ชิลลี่ ฝากเพื่อนๆให้กดติดตามช่องของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไอศครีมค่ะไอศครีม ไอศครีมค่ะไอศครีม แม่ค้าขายอะไรคะเนี่ย ขายไอติมค่ะ โอ้โหขายไอติมมีรสอะไรบ้างคะ มีรสวานิลลารสบลูเบอร์รี่ช็อกโกแลตสตรอเบอร์รี่ โอ้โหมีไอศครีมหลายรสเลยแม่ค้าขายไอติมขายทุกรสเลยนะคะ ยกเว้นรสอะไรรู้ไหมคะยกเว้นรสไอติมโอ้ยแบบขายแบบนี้ไม่มันเลยลูกอะไรอะคะนี่หนูสั่นกระดิ่งไหม ชิวๆเป็นคนตลกนะคะเอางี้ไหมเดี๋ยวแม่เสกมาให้เดี๋ยวแม่เสกรสไอติมมาให้โอเคไหมเอาเปล่าปกติหนูไม่เคยเห็นแม่ใช้พลังเลยนะ จริงดิ อย่าแม่แอบเนียนมาเลยนะที่ไหน เอ้ยนี่นะเดี๋ยวแม่จะเสกมาให้อ้าว โหแม่รถไอติมใหญ่กว่าไอติมอีกอะค่ะ นี่ไงแม่เสกมาให้แล้วโอ้โห แต่มันเป็นรถไอติมตรงไหนอะ มันเป็นรสไอติมที่อยู่ข้างในไงคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าโอเคไหมป่าโอ้โหกล่องใหญ่มากเลยดูดิโอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยแกะเลยค่ะ แกะได้อีก2-3 คน ไม่ขนาดนั้น อุ๊ยแม่ดูสิ ค่อยๆแกะค่ะค่อยๆแกะ ว้าวหนูชอบมากเลยค่ะอุ๊ยหนูอยากแกะแล้วอะแม่มันข้างในมันมีอะไร แกะเลยนี่มันคือรสไอติมนะคะเป็นแบบกล่องกระดาษด้วยน้องชิวๆจะเริ่มประกอบรสไอติมแล้วโอ้โหนี่ดูจากหลังคานี่คือคันใหญ่มากเลยนะคะโอ้โหนี่อะไรอ่ะนี่เป็นข้างหน้ารถแน่ๆเลย ประกอบแน่เลย ใช่ใช่ ชอบการประดิษฐ์ของ โอ้ดูดิอันนี้เป็นด้านหน้ารถ และอันนี้มันคือใหญ่มาก ใช่ดูสิคะใหญ่มากเลย แม้กระทั่งกล่องกระดาษยังวางตรงไหนไม่ได้เลย โอเคไปเดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบกันแล้วนี่อันนี้อะไรคะอันนี้โอ้นี่ด้านข้างรถโอ้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาโอ้ว้าว ตรงนี้มีให้ระบายสีด้วย มีหน้าต่างด้วยอ่ะเออ เอ๊ะ นี่ไงคะนี่ไงรถไอติมโอเค อุ้ยแม่ดูสิ คันใหญ่ไหมล่ะใหญ่มากมาเดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยนะคะ เสร็จแล้ว โอ้รถไอติมของน้องชิวโอ้คันใหญ่เบ้อเริ่มเลย โอ้งั้นหนูเอาไอติมจากฝั่งหนูมาใส่ในรถเลยนะคะ เดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งนี่มันมีสติกเกอร์ให้ติดด้วยนะคะ ว้าวชอบมากเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปติดเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะที่ให้ติดสติกเกอร์นะคะ เบอร์1กดใส่ลงไปเลย นี่ ตรงนี้ โอ้นี่ไอติมแบบถ้วยนะคะโอ้อันนี้ไอศครีมแบบโคนนะคะรถคันใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะแม่ค้า สวัสดีค่ะ โอ้แม่ค้าไอศครีมกำลังเตรียมของอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ รถคันนี้คันใหญ่มากโอ้นี่คือด้านหลังรถไอศครีมนะคะอู้สวยมากเลยค่ะ และสามารถเปิดออกมาได้ ว้าวเปิดประตูเข้ามาได้ด้วย แล้วก็ออกไป โอ้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกันชัดๆว่ารถมันคันใหญ่มากแค่ไหนนะคะใหญ่สุดๆไปเลยแม่ค้าอยู่ไหนคะโอ้แม่ค้าขายอะไรบ้างคะ ขายไอศครีม นั่นน่ะสินะรถไอติมก็ต้องขายอะไรคะ ไอศครีม ต้องขายไอศครีมใช่ไหมคะโอ้อยากจะ พรุ่ง ชิ นี้จะขายอีกแบบนึงนะคะ แต่ละแบบไม่เหมือนกัน หรอคะตอนนี้
เราแกะรสไอติมกล่องกระดาษเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามารีวิวให้ก่อนนะคะว่าเรามีรสไอศครีม ขั้นใหม่กันแล้ว และเดี๋ยวเราจะมาเล่นละครสนุกๆกันให้ดูค่ะ โอ้อย่าลืมติดตามดูนะคะ ติดตามเลย1 2 3ติดตามหรือยังคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดน้องชิวลงคลิปใหม่ๆแล้วจะได้ไม่พลาดความสนุกของน้องชิวค่ะ ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้น้องชิวกับรสไอติมกล่องกระดาษลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย